ทีนี้ครับกลับมาเรื่องของคุณทักษิณกันบ้างครับอย่างที่จริงๆเราก็เกริ่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าการที่คุณทักษิณพูดว่าคุณยิ่งลักษณ์อาจจะกลับเมืองไทยสงกรานต์ปีหน้าที่ให้สัมภาษณ์กับนิเคอีเอเชียไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพราะเมื่อสงกรานต์ปีที่ผ่านมารอบที่ผ่านมาเนี่ยปี67เนี่ยคุณทักษิณก็เคยให้สัมภาษณ์รอบหนึ่งแล้วตอนเดินทางไปเยือนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเราย้อนไปฟังกันสักนิดหนึ่งครับเพราะนี่นะเป็นครั้งแรกที่คุณทักษิณเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ไปฟังพร้อมกันนะครับคุณทักษิณชินวัตรเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาครับให้สัมภาษณ์กับสื่อระหว่างเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่คือคุณทักษิณได้พักโทษมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์หลังจากนั้นก็ค่อนข้างเก็บตัวเงียบไม่ได้ออกสื่อซะเท่าไหร่นักก็มาเปิดตัวเอาเนี่ยฮะแถวช่วงสงกรานต์เนี่ยแหละก็เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เลยผู้สื่อข่าวสอบถามความรู้สึกที่ได้กลับมาอยู่บ้านกับครอบครัวในวันครอบครัวก็คือช่วงสงกรานต์ด้วยคุณทักษิณบอกว่ารู้สึกอบอุ่นได้เจอทั้งครอบครัวได้มาเจอพี่น้องคนไทยอบอุ่นกว่าอยู่เมืองนอกแต่ไอ้เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงเรื่องคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรปรากฏว่าคุณทักษิณครับให้สัมภาษณ์เปิดประเด็นการเดินทางกลับของอดีตนายกปู่จะให้สัมภาษณ์ยังไงไปฟังเสียงพร้อมๆกันครับมาสงกรานต์ทำบุญที่วัดเชียงใหม่แบบนี้นี่คิดถึงนายกปูไหมคะว่าทุกปีก็อยู่อวยพรกันที่เมืองนอกทุกปีเลยนายกปูก็อวยพรสงกรานต์ก่อนออกเดินทางมาจากกรุงเทพก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเรามาทำบุญด้วยกันข่าวดีไหมคะนั่นสิคือว่าจะหมายถึงว่ากลับมาปีสงกรานต์ปีหน้านายกปูคงได้มีโอกาสได้ทำนี่ฮะนี่คือเมื่อ7 เดือนที่แล้วนะฮะเดือน4ตอนนี้เดือน11เคยให้สัมภาษณ์มาแล้วรอบหนึ่งคุณทักษิณย้ำว่าเป็นความตั้งใจของตนตั้งแต่เดินทางออกนอกประเทศว่าต้องกลับไทยให้ได้แต่กลับยังไงไม่รู้เช่นเดียวกับคุณยิ่งลักษณ์ที่ก็อยากเดินทางกลับไทยผู้สื่อข่าวถามถึงวิธีช่องทางที่คุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับไทยคุณทักษิณก็บอกว่ายังไม่รู้แต่คดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ซับซ้อนเหมือนของตนไปฟังคำตอบคุณทักษิณช่วงนี้กันครับช่องทางนี้กลับมาช่องทางเดียวกันไหมคะยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบมีความตั้งใจก่อนเอาตั้งใจไว้ก่อนแต่ท่านทักษิณดูแล้วว่าจะมีวิธีที่ว่าคุณนายกปูจะได้กลับมาครับก็นายกปูไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนของผมเขายัดให้เยอะเขายัดให้เยอะหมายถึงว่าสู้แค่คดีเดียวถูกไหมคะครับของปูมีอันเดียวมีเรื่องเดียวคุณทักษิณบอกของผมมันเจอเยอะเจอยัดเยอะซับซ้อนกว่าซับซ้อนกว่าแต่ของคุณปูยิ่งลักษณ์เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยมันก็เหลือแค่เรื่องเดียวเรื่องจำนำข้าวเรื่องนะเรื่องไม่กระทำการนะในสิ่งที่ควรจะทำเรื่อง157นะครับโดยการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมาเมษา67ถือเป็นการส่งสัญญาณครั้งแรกผ่านสื่อว่าคุณปูยิ่งลักษณ์น่าจะได้กลับมาสงกรานต์ปีหน้าก็คือปี68และก็อย่างที่ทราบกันคุณทักษิณเพิ่งจะให้สัมภาษณ์กับสื่อนิเคอีเอเชียเมื่อวันที่14 พฤศจิกายนก็คือช่วงที่ทางคุณทักษิณเนี่ยเดินทางไปที่อุดรไปลงพื้นที่หาเสียงก็บอกว่าผมไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรที่ขัดขวางคิดว่านายกปูอาจจะกลับมาก่อนหน้านั้นก็คือก่อนหน้าวันสงกรานต์นิดหน่อยขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมก็แปลว่าย้ำมา2 ครั้งแล้วถ้าเป็นไปตามนี้จริงๆนะฮะแถวต้นปีประมาณสักเดือนกุมภามีนาเนี่ยเราอาจจะได้เห็นข่าวคราวคุณยิ่งลักษณ์มากขึ้นเพราะจำได้ไหมก่อนที่คุณทักษิณจะกลับมาสิงหาปีที่แล้วช่วงก่อนหน้าสักเดือน2 เดือนช่วงมิถุนากรกฎาเนี่ยคุณทักษิณจะไลฟ์บ่อยมากเดี๋ยวผมจะกลับนะผมจะกลับย้ำหลายรอบจำได้ไหมก็จะมีเกริ่นก่อนมันจะมีเคลื่อนเรื่องเวลาไม่ตรงอะไรบ้างนิดหน่อยเนี่ยแต่สุดท้ายมันจะเห็นความคืบหน้าความเคลื่อนไหวในช่วงนั้นเยอะเดี๋ยวต้นปีคงจะต้องจับตามองกันเป็นพิเศษก็จะมีโยนหินมาก่อนนะสัก 3-4 ก้อนแล้วก็มากองรวมกันนะครับ